15 จังหวัดเตรียมรับฝนคืนนี้ไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนระลอกใหม่ 19 มีนาคมเป็นต้นไป สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นนะครับเย็นของวันที่ 12 มีนาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนในคืนนี้ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศตามโมเดลการคาดการณ์อุณหภูมิรวมถึงการคาดการณ์ฝนนะครับจาก windy.com โดยนะครับคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงนี้จะมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนโดยลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางแห่งจึงขอให้ประชาชนนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนและร้อนจัดไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์อุณหภูมิบริเวณภาคเหนือในระยะนี้นะครับในช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณต่ำสุด 17-25 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนและจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้นะครับโดยในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นแดดจัดจะสูงนะครับสูงสุด 34 จนถึง 40 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับต่อไปที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 20 จนถึง 25 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับจนถึงช่วงบ่ายอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นสูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 35 จนถึง 40 องศาเซลเซียสได้นะครับในบางพื้นที่ต่อไปบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเช้าในระยะนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 24 จนถึง 27 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอาจจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้นะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 24 จนถึง 27 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 36 จนถึง 40 องศาเซลเซียสได้ต่อไปที่บริเวณภาคตะวันออกในช่วงเช้าในระยะนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 23 จนถึง 26 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมีเมฆเข้ามาในบางพื้นที่โดยนะครับอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นโดยจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 33 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้นะครับต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 19-25 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นจากความแปรผันตรงจากความร้อนนะครับและจะมีเมฆเข้ามาในบางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 32 จนถึง 36 องศาเซลเซียสได้ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันในช่วงเช้าต่ำสุดอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 22 จนถึง 25 องศาเซลเซียสได้ส่วนในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายแดดจัดจะมีอากาศร้อนนะครับมีเมฆในบางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 32 จนถึง 36 องศาเซลเซียสได้นะครับ
ต่อไปเราจะไปดูการคาดการณ์ฝนจากโมเดล ECMWF-Windy.com โดยเทียบเคียงโหมดฝนฟ้าผ่านะครับโดยในเวลา 18 นาฬิกานะครับอาจจะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยเข้ามาที่บริเวณจังหวัดชลบุรีหนองใหญ่พนัสนิคมคลองตะเกราปลวกแดงชุมแสงโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดสวนพึ่งราชบุรีประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อยยังเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็นกลุ่มฝนตกมากตกมายอะไรนะครับเกาะ2สุราษฎร์ธานีตะกัวป่าภูเก็ตนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับประมาณ 10% ของพื้นที่เท่านั้นนะครับเวลาประมาณ 20-21 นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ13 มีนาคม 2564ดูเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาเล็กน้อยที่บริเวณภาคเหนือนะครับบริเวณงาวแพร่บ้านนาตาโพพบพระอุ้มผางทองผาภูมิกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรสาครสมุทรปราการราชบุรีบ้านแพรกหนามแดงพนัสนิคมชลบุรีหนองใหญ่พัทยาปลวกแดงสัตหีบระยองชุมแสงแกลงจันทบุรีโป่งน้ำร้อนขลุงตราดนะครับบริเวณนี้และอาจจะมีสอยดาวด้วยนะครับบางพื้นที่และบริเวณภาคใต้นะครับจะมีฝนประปรายโดยจะเน้นคุระบุรีสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนครศรีธรรมราชชะอวดตรังพัทลุงรวมถึงนราธิวาสด้วยนะครับบางพื้นที่ต่อไป 15 นาฬิกานะครับก็ยังจะมีตกบริเวณเดิมแต่จะเพิ่มพื้นที่การตกนะครับบริเวณภาคเหนือจะเน้นที่บริเวณล้อมแรดนะครับทุ่งเสลี่ยมสามเงาบริเวณนี้นะครับรวมถึงนะครับบริเวณบ้านวังใหม่งาวแพร่เด่นชัยวังชิ้นนะครับบริเวณนี้รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรสาครนครปฐมปากเกร็ดสมุทรปราการฉะเชิงเทราพนัสนิคมชลบุรีหนองใหญ่พัทยาปลวกแดงชุมแสงระยองแกลงสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดนะครับบริเวณนี้รวมถึงตะกัวป่าบ้านกระโปงคอนบุรีพนมพังงาท้ายเหมืองนครศรีธรรมราชฉวางทุ่งสงบ้านกลองนะครับบริเวณนี้รวมถึงนะครับนราธิวาสบางพื้นที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ด้วยต่อไป 18 นาฬิกานะครับก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคตะวันออกเน้นจันทบุรีขลุงตราดและที่บริเวณภาคใต้ทางตอนกลางนะครับตะกั่วป่าพังงาบ้านกระโปงพนมท้ายเหมืองเกาะยาวกระบี่นะครับบริเวณนี้และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับไปนะครับเราจะมาเทียบโหมดพายุสายฟ้ากันนะครับตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไป 14 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตกภาคใต้ตอนบนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 15 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตกภาคใต้ตอนบน 16 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตกภาคใต้ตอนบนบางพื้นที่นะครับ 17 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนบน 18 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนบางพื้นที่ 19 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนบนตอนกลางภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 20 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณทุกภาคเลยนะครับยกเว้นภาคเหนือตอนบนและภาคใต้ตอนล่าง 21 มีนาคม 2564 จะเน้นทุกภาคเลยนะครับยกเว้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศ7วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยคาดหมายลักษณะอากาศ 12 มีนาคม 2564 จนถึง 18 มีนาคม 2564
โดยในช่วงวันที่ 12-18 มีนาคม 2564 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง และภาคตะวันออกโดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ข้อควรระวัง 12-18 มีนาคม 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดไว้ด้วยพยากรณ์อากาศภาคเหนือ 12-18 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันลมที่พัดเป็นลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12-14 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วน 15-18 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคกลาง 12-18 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งลมที่พัดเป็นลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก 12-18 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้10%ของพื้นที่โดยจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางแห่งลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตลอดช่วงลมที่พัดเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ตลอดช่วงลมที่พัดเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 12-18 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันลมที่พัดเป็นลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวัตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ